คือเลขอะไรของใหญ่มากไปกับเพื่อนก็ดีนะเพื่อนเที่ยวแล้วชีวิตลำบากกับเรือยาวสวนสนุกจริงตกรถไม่ได้นะพี่ไปตายกันน่ากลัวไปดีสปปลาวจองออนไลน์มาแล้วนะต้องมาปริ้นตั๋วตรงทางเข้าไม่ได้มาแบบคิดนานเป็นงงมากคนในสนามบินด้วยฉันไม่ได้มาหมอชิดนานเว้ยฉันงงใหญ่อลังการมากไม่ได้มากี่ปีอะทำไมมันเปลี่ยนไปครั้งโตเนี้ยงงมากอยู่ไหนมาทำไมฉันเพิ่งรู้เชิญครับเชิญนะคะที่นั่งกว้างอยู่นะถึงแม้รถจะมีความคลาสสิกก็ตามรถก็คือผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วงนะคะศูนย์อาหารที่โคราชนะคะเข้าทางไหนวะมีการแวะให้แปรงฟันล้างหน้าล้างตาเพื่อพบกับตม.นะคะ6 โมงเช้านะถึงหนองคายทีนี้ก็คือต้องมาจอดที่ด่านหนองคายแล้วก็แวะแต้มออกไวอยู่นะเข้าราวเรียบร้อยตรวจตาปั๊มเรียบร้อยครบถ้วนอย่าลืมตรวจตาปั๊มวันที่ลายเซ็นนะคะเราไปตุ๊กนี่นะคะพอมาลงตลาดเช้านะก็จะมีรถตู้ไปสถานีรถไฟลาวจีนนะใครมารถทัวร์แล้วก็จะต่อไปรถไฟลาวจีนยังไงก็ต้องมาขึ้นรอบนี้ทุกคน 11:20 เพราะว่าเรามาไม่ทัน6 โมงเท่ากับว่าเราก็ต้องจองรถไฟลาวจีนช่วงบ่ายครึ่งถึงจะไปทันนะเขาบอกว่ารถบัสที่จะไปสถานีรถไฟลาวจีนก็คือเดินไปขึ้นรถซื้อจ่ายค่าตั๋วบนรถได้เลยรถ28คือเลขอะไรอ่ะ18นะ28รถ28ไม่เจอเมื่อกี้ไปถามคนมาแล้วนะคะก็คือตรงนี้เดินหาอยู่ตั้งนานเขียนเลยว่าสถานีรถไฟลาวจีนที่แรกเงินสรุปก็คือเจอที่เดียวก็คือตรงที่ขายตั๋วซึ่งก็คือให้เรทเดียวกันกับที่ด่านเนี่ย1,000แรกได้600,000สึกเหมือนเรา มันก็เหมือนไทยแบบฟิลย้อนยุคคลาสสิกมากรสหวานเย็นอะไรเงี้ย
3 ล้อสกายแลบอะไรเงี้ยโลโก้นะเห็นร้านนี้คนเยอะอะจับนกกระทาย่างไปเลยแต่น้ำพริกปลาร้าดีอยู่นะนัวอยู่นะมากินกาแฟร้อนฮะเปิดฟ้าเหรอ น่าอร่อยจังหนูก็เพิ่งไปกินมาไปกินอะไรนะนกกระทาย่างกับข้าวเหนียว อร่อยไหม อร่อยมาก อ้าว กับแจ่วปลาร้า เจียวปลาร้าแซ่บเสย แซ่บมาแวะคาเฟ่นี่คือคาเฟ่หน้าขนส่ง คาเฟ่มีไข่ลวกด้วย ไข่ลวกไข่กระทะ ไข่กระทะด้วยใช่ไหมคะอืม มันจัดงานพระขนงเพิ่งเสร็จเมื่อคืนนี้ อ๋อ ที่โบนอนเลยคอยมา5 โมงเลยย่างไม่เอา เราจะมาถึงภารกิจสำคัญแล้วนะคะที่เรากดจองออนไลน์มาเองจากไทย จะถูกต้องไหมใช้ได้ไหมจะได้ไปหลวงพระบางหรือเปล่า ตอนแรกกลัวแบบว่าจองผิดจองอะไรแล้วแบบสุดท้ายขึ้นรถไม่ได้มากเลยอ่ะเพราะเราไม่ได้จองผ่านเอเย่นแต่อันนี้ก็ได้เข้ามานะแต่ว่าจริงๆมันต้องสแกนอีกทีนึงตอนจะขึ้นรถเดลี่ควีนนะคะอเมซอนกาแฟพันธุ์ไทยก็มาฉันได้ขึ้นแล้วแต่ก่อนอันนี้ฉันไม่กล้ารีวิวเพราะฉันกลัวฉันจองออนไลน์ผิดฉันก็เลยต้องพิสูจน์ในการได้เดินขึ้นก่อน สำหรับทางผู้โดยสารที่มีเด็กน้อยมานำกรุณาเบิ่งเด็ก ถึงแล้วค่ะสถานีหลวงพระบางภูเขาอลังการมาก ตอนนี้กำลังตื่นคนอยู่เดี๋ยวขอตั้งสติแป๊บหนึ่งนะฉันจะเข้าเมืองยังไงน่าจะต้อง2 แถวหรือรถตู้ยังไม่ได้จองที่พักเลยยังไม่รู้จะนอนไหนเลย อันนี้คือฉันกำลังจะนั่งรถตู้ไปไหนรถนั่ง2 แถวไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยตั๋วรถตู้เข้าเมือง อยู่หน้าสถานีรถไฟเลย 40,000 กีบนะน่าจะประมาณ 50-60 บาทรถตู้แล้วนะคะเดินหาที่พักก่อนเจอแล้วว่างมาก มีที่นั่งเล่นให้แล้วแบบเดินออกไปนิดเดียวก็เจอริมแม่น้ำโขงค่ะที่นอนของเราคืนนี้นะคะโฮเทล8 เตียงราคา120ดีงามมากโอ้ยตั้งแต่2 ทุ่มนะคะจนตอนนี้5 โมงเย็นถึงละ ในที่สุดก็ถึงแล้วสปป.ลาวเฮ้ยจะมาดูวิวพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำโขงไม่รู้ว่าใช่แม่น้ำโขงหรือเปล่าแม่น้ำโขงเฮ้ยน่าจะดีงามอยู่นะวิดีอ่ะว้ายความพระอาทิตย์ตกอ่ะ
นี่ก็จะเป็นร้านลาบจิ้มจุ่มส้มตำนะคะ ถูกใจ ฉันถูกใจสิ่งนี้ จิ้มจุ่มกับริมแม่น้ำคือที่สุดข้าวจี่อ่ะโอ้สารพัดใจยำเหรอคะผัดอะไรอ่ะผัดขนมจีนผัดขนมจีนขายไงจ๊ะขายไงอ่ะ ต้องมาส่งที่จอดรถ ยำขนมจีนใส่ค่ะเป็นยำขนมจีนแบบไม่ใส่ปลาร้าฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคลุกน้ำอะไรอ่ะอ๋อเขาโรยข้าวตังไว้ด้วยเฮ้ยข้าวตังก็คือข้าวขนมจีนเฉยอร่อยถนนคนเดินหลวงพระบางนะฉันนึกว่าถนนคนเดินเชียงใหม่ไงของก็คล้ายๆกันอยู่นะแล้วแบบถนนคนเดินก็ติดประวัติมีดนตรีไทยกางเกงช้างได้แล้ว1 ชิ้น เราซื้อเตรียมไว้เพื่อจะรับบทสาวลาวนะคะพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีดอกไม้ทับหูเตรียมไว้สักหนึ่งไส้หัวหมูตามหลวงพระบาง เบียร์ลาวจะให้น้ำแบบจุกมาก เบียร์ลาวนะ เราแรกตรงหน้าด่านนะมันได้เลท600แต่ว่าพอมันแรกตรงนี้ได้เลทณวันนี้คือ628ก็คือได้เลทดีกว่าแรกหน้าด่านมาแรกตรงนี้ได้เลยนะตอนนี้สภาพก็คือยมมากอะเหมือนมันเพลียแล้วก็ง่วงอ่ะยมมากทุกคนน่าจะไปไหนไม่ไหวแล้วคืนนี้สมัยเด็กๆที่ต่างจังหวัดอ่ะก็คือต้องนั่งสกายแลนด์เนี่ยเข้าเมืองไปไหนไม่ไหวแล้วแม่คืนนี้ขอพักนะวันนี้ขอพักล่างไม่ไหวต้อนรับเข้าสู่โบลิ่งหลวงพระบาง งงมากโบลิ่งอะไรมาอยู่ในนี้ยิงธนูตอนตี 1ก็มานะคะ ที่นี่คือดีมากเมาไปทำกิจกรรมไปนะคะไม่เคยมาลานโบว์ลิ่งเลยเว้ยแกแล้วฉันก็เล่นโบว์ลิ่งไม่เป็นด้วยงงมากน่าจะดังจริง มอไซค์จอดเพียบนึกว่างานหมอลำ